ครับมาดูชิตังฮะในช่วงเย็นวันนี้นะครับวันที่1 พฤศจิกายนนะครับโอ้ที่นอนชิตังหายโอ้เสียงอะไรอุ้ยดูเขาเล่นดูโอ้โหชิตังเล่นอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ครับหมุนวันนี้ห้าวมากครับห้าวมากห้าวเป้งเลยครับวันนี้ชิตังหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะฮะโอ้โหเล่นกันใหญ่เลยโอ้โหดูครับเอาแรงมาจากไหนครับดูดิโอ้โหเล่นไปลูกเล่นไปโอ้ยชัดเจนครับสำหรับแรงของชิตังนะฮะจวดเลยครับจวดเลย